ขอเสียงตบมือให้แก่คณะกรรมการที่ดีที่เข้าในรอบเรื่องราวต่างๆที่เข้าถึงกันสำหรับรางวัลตอนนี้จะเป็นช่อดอกไม้นะครับแทนถ้วย